สวัสดีครับพบกับต้นกล้าชาแนลวันนี้นะครับเราก็จะกำเนิดแม่น้อยในห้องแลบนะครับก็คือผมลบเกมนี้ไปแล้วตอนนี้ผมต้องมาเล่นใหม่คงไม่ว่ากันใช่ไหมครับโอเคครับคุณว่าไหมครับผมน่าจะชนะนะมันเล่นพิษมันต้องเจออะไรพวกเราตีไม่เลยตีโอ้ยแต่กูติดพิษคำหยาบนี่ผมจะเลิกพูดละโอเคครับมันใช้ใช้อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวมันคนเรื่องครับฟันหน้ามันลูกควายก็ได้อ่ะ10เอาเลยไงไอ้เร็วจะปิดฉันไปหน่อยว้าฮ่าตายไม่น่าว่าเลยชุบนี่คือการเอาจริงนะครับคุณว่าไม่ผมจะชนะนะไอ้กอริลล่าแล้วไม่ต้องมาพูดกับฉันเกมมันแล้วไอ้เร็วกอริลล่าดูร้ายแล้วผมหน้ามุ้ยแมงมุมอะไรเนี่ยหน้าเฉยหน้าไม่ได้มุ้ยสักหน่อยอีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้นักขาน่าจะเป็นแมงมุมโอเคแต่มันบอกว่าบาดแผลฉีกขาดโอเคไหมครับโอเคไหมครับเอาแต่คิวถึงเวลาติดพิษนั่นแหละติดพิษไปเลยลูกอ้าวถึงเวลาตายของลูกแล้วลูกอย่าตายนะลูกแม่พ่อจะพูดว่าถึงเวลาตายของลูกอ้าวคนละอันละชนะอ้าวมันไม่ได้ yes ไม่ติดพิษเจอนี่หน่อยเกียร์สีนาอะไรของผมเนี่ยโอเคตอนนี้ถึงเวลาไม่ใช่ผมจะไม่เปลี่ยนเพราะอะไรรู้ไหมครับของที่ผมต้องการหรือหน้าดิคุณแต่อันนี้ก็ดีนะเพราะว่าผมเคยลองแล้วอันนี้โหดดีนะผมต้องเล่นใหม่หมดเลยโคตรน่าเบื่อไม่น่าเบื่อใช่ไหมครับโอเคเพราะว่าผมมีโดนจะตัดฉากโอเคแล้วผมจะตูบทำไมมาต่ออะไรของมันหุ่นยนต์อะไรหุ่นยนต์กอริลล่าติดอาวุธไอ้นี่นี่แหละ40ว่าเฮ้ยโอ้ยติดถึงเวลาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้แล้วโอเคป้องกันเพราะว่ามันจะตีฉันป้องกันไว้ก่อนสโมวีไอ้หน้าเลยมันเอาอย่างนี้ไอหุ่นยนต์เรียกว่าหุ่นบ้าโอ้ฉันเจอท่าควรดีนะคุณว่าไหมครับท่าควรดีนะไอ้แล้วโอเคครั้งนี้ผมน่าจะแพ้แต่ถึงเวลาจริงของจริงนอกโลกโอ้โหถึงเวลาจริงแล้วเดี๋ยวป้องกันไว้อันนี้ด้วยเอาอันนี้มาโอเคลูกต้องชนะมันให้ได้โอเคโอ้ไม่ถึงเวลาเตะหน้าโอ้โหแรงถ้าเพิ่มมันนี้ไปอีกด้วยจะโหดมากครับจะตีสัก100ก็ได้
ท่านเนี่ยชอบมากโอ้ยไม่นะหมาป่าหมดแน่นอนถ้ามีหมาป่าหมดถ้าหมาป่าอย่าติดโอ้ตายแน่อย่าหิวก็ได้นะโอ้เหี้ยลืมไปอย่าพูดแต่มันจะโอ้โหกัดโอ้ยกัดคูณ2กัดคูณ2กัดคูณ2มีไหมเนี่ยถ้าไม่มีผมจะโทรแจ้งตำรวจโอ้ยไม่มีจริงด้วยแต่ผมพูดเล่นเฉยๆนะเรื่องแจ้งตำรวจโอ้ยหาอยากจะมากเลยเอานี่ก็ได้โอ้ยไม่คุ้มกับเงินเลยได้ของกะเลือกของกะเลยฟรีเหลือเงิน 1,951 ไม่นะเราจะต้องตายใช่ไหมหรือไม่เธอก็ต้องตายโอเคตายกอริลลาเหี้ยไม่ใช่ไอ้กอริลลาเร็วแกฆ่าเผ่าพันธุ์ฉันเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนเหรอฉันเกลียดเอเลี่ยนไม่งั้นเจอนี่หน่อยงำไม่โอเคครับผมก็ได้ตายไปแล้วยากจริงๆซึ่งยากเหมือนกันนะครับโอเคสู้ต่อไอ้กอริลลาเร็วไอ้ผู้หญิงกอริลลาได้คราวนี้เอาฉันเอาจริงเสียงนี้ดังมากโอ้ยเสือเติงเลยเจอพิษไปหน่อยนี่แหละเจอพิษไปหน่อยฉันก็โดนพิษเพิ่มพลังโจมตีกัดทะลวงไส้หิวนี่ขี้โกงเจอนี่หน่อยเตะพิษค่าขัดเหลือ100เลือดเจอ100ถึงเวลาดิดมิดอจอสิดาตื้อโอ้โหเกือบตายมันเกือบตายเอาดีไอกาจริงกาตดมากถึงเวลาตายของแกแล้วเดี๋ยวก่อนเราจะให้มันตายตอนนี้ยังไม่ได้ติดตันไม่ติดเว้ยถึงเวลาตายของแกแต่ฉันยังไม่ตายถึงว่าตายจริงๆของแกกีตาร์เมนชูสมอลวีeveryday ผมชนะนะจิงจกหุ่นทำไมมันชื่อได้เย่ขนาดนี้ลูกผสมแอฟริกันกอริลลาไซบอร์กโอ้ยอยากดูด่านต่อไปถ้าจะเป็นจระเข้เลเวล8นามุยอุ้ยจะได้ของแล้วเว้ยจะได้ของผมน่าจะเอาอันนี้นะอันนี้ก็ดีนี่แหละนี่ดี10ได้แล้ว7 8 9 10อีก3แล้วนี่อีก2โอเค
ผมต้องเป็นแชมป์โลกในสัตว์ปีให้ได้โอเคนี่เขารอบสุดท้ายผมจะทำให้เร็วที่สุดในโลกให้ได้เพราะว่าเวลาตอนนี้มันใกล้จะหมดแล้วงั้นผมก็ต้องทำใหม่เลยหรือว่าจะไม่สู้เลยโอเครีบๆแล้วกันโอ้ยเล่นพีชดีกว่าไอ้นี่เล่นพีชบ้างโอเคไอ้แล้วนี่ไงเพิ่มพลังโจมตีถึงเวลาตายของแกอิสรภาพฆ่ามันฉันว่าฉันตายก่อนใช่ฉันก็ว่าอย่างนั้นถึงเวลามันก็ยังไม่ได้มันชอบเล่นนี่มันชอบเล่นมันงง It's with a จอสินาตีเด้แล้วขนาดนี้จะชนะได้ไหมได้จริงหน่อยแล้วผมจะชนะไหมเนี่ยวันนี้นั่นแหละกับดักโจมตีมันให้ตายถึงว่าการตายของแกควรจัดการนั่นแหละนี่คือรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย